ที่สถานีตำรวจท้องถิ่นบรรยากาศภายในห้องเล็กๆตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัดเจ้าหน้าที่ตำรวจ2 คนนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทิวดายดวงตาของพวกเขาจ้องมองเธออย่างเคร่งครึมด้านหน้าของพวกเขาหญิงสาวที่มีผ้าคลุมศีรษะซีดจางพยายามอธิบายเสียงของเธอสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นหนูขอสาบานว่าหนูไม่ได้ขโมยโฉนดที่ดินหนูไม่เคยทำเรื่องแบบนั้นเลยทูดีฟกล่าวดวงตาเธอแดงก่ำเต็มไปด้วยความคับแค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจวัยกลางคนซึ่งดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าทีมนั่งกอดอกมองเธออย่างเยือกเย็นเขาเคาะโต๊ะเบาๆก่อนพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่จริงจังถ้าไม่มีหลักฐานคำพูดลอยๆไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอได้หากภายในระยะเวลาที่กำหนดเธอไม่สามารถนำหลักฐานมายืนยันได้เราจะดำเนินการตามกฎหมายทูดีฟชะงักงันหัวใจเธอบีบรัดความรู้สึกหนักอึ้งก่อตัวขึ้นในอกเธอไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวเองจะต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์นี้ถูกไล่ออกจากบ้านและยังถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยน้ำตาคลอในดวงตาแต่เธอกัดริมฝีปากแน่นพยายามกลั้นมันไว้เธอรู้ว่าไม่มีใครเชื่อเธอไม่มีแม้แต่คนเดียวเมื่อออกจากสถานีตำรวจลมหนาวพัดกระหน่ำใบหน้าของเธอตูดีฟค่อยๆดึงผ้าคลุมศีรษะให้แน่นขึ้นพยายามทำให้ตัวเองอบอุ่นแต่ดูเหมือนว่าความหนาวเย็นจากภายในใจของเธอจะโหดร้ายกว่าความหนาวภายนอกถนนกลับบ้านดูยาวไกลและว่างเปล่าทุกก้าวที่เธอก้าวเดินล้วนหนักอึ้งราวกับต้องแบกรับความเจ็บปวดที่ไม่มีที่สิ้นสุดขณะเดียวกันที่บ้านไม้หลังเก่าซึ่งเธอเคยอาศัยอยู่บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดไม่แพ้กันบาเมกอดอกแน่นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความไม่พอใจไม่มีใครอื่นนอกจากใหญ่นั่นมันถูกไล่ออกไปก่อนโฉนดจะหายถ้าไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใครองชิวนั่งอยู่ข้างๆสีหน้าเคร่งครึมแต่ไม่พูดอะไรส่วนพาวซึ่งกำลังเมาไม่หนักก็แค่สายหัวไปมามึนเมากับเหล้าที่ดื่มเข้าไปบาเมหันไปมองลูกชายด้วยสายตาโมโหก่อนตะโกนเสียงดังแกจะมัวนั่งกินเหล้าอยู่อีกทำไมรีบไปหาตัวยายดิฟกลับมาเดี๋ยวนี้ต้องลากตัวมันมาสารภาพให้ได้พาวลุกขึ้นอย่างเชื่องช้าเดินโซเซออกจากบ้านด้วยกลิ่นเหล้าอบอวลในอากาศเขาแทบไม่รู้ตัวเองว่าควรจะไปทางไหนแค่เดินไปตามถนนมืดๆพร้อมพึมพำคำพูดไร้สาระในขณะเดียวกันทีดีเดินไปเรื่อยๆอย่างหมดแรงความคิดของเธอยังคงยุ่งเหยิงหัวใจเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความละอายไม่ใช่เพียงเพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยแต่เพราะสามีและครอบครัวของเขาไม่เชื่อใจเธอและยังไล่เธอออกจากบ้านอนาคตของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไปเมื่อคิดถึงเรื่องนี้น้ำตาของเธอก็ไหลพรั่งพรูออกมาอย่างห้ามไม่อยู่เธอร้องไห้สะอื้นท่ามกลางความเงียบของค่ำคืนที่หนาวเหน็บเจมส์ชายหนุ่มผู้เป็น CEO รุ่นใหม่กำลังเตรียมตัวขับรถออกไปสำรวจพื้นที่แสงอาทิตย์เพิ่งเริ่มทอแสงอ่อนๆลอดผ่านแนวต้นไม้เป็นสัญญาณบอกถึงการเริ่มต้นของวันใหม่ทูดิบออกไปในป่าตัดซืนพยายามหาเงินเล็กน้อยเพื่อประทังชีวิตเธอจัดเรียงกิ่งไม้แห้งอย่างเรียบร้อยมัดพวกมันให้แน่นเป็นฟืนหนึ่งมัดเพื่อแบกขึ้นบ่ามัดฟืนหนักอึ้งวางพาดอยู่บนไหล่ของเธอขณะที่เธอก้าวเดินไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยหินและฝุ่นดินอย่างช้าๆแต่ขณะนั้นเองขณะที่เธอกำลังเดินเงียบๆไปขายฟืนรถยนต์สุดหรูคันหนึ่งก็แล่นผ่านมาอย่างรวดเร็วทิ้งกลุ่มฝุ่นตลบอบอวนเสียงเบรกกระทันหันดังขึ้นรถหยุดอยู่ตรงหน้าเธอทำให้ทูดายดีบสะดุ้งสุดตัวประตูรถเปิดออกชายหนุ่มร่างสูงในชุดสูทสีขาวบริสุทธิ์ก้าวออกมาท่าทีของเขาดูสงบนิ่งแต่แววตากลับเฉียบคมและทรงพลังเขาคือเจมส์CEOหนุ่มที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศหลังจากบ้านเกิดไปหลายปีเจมส์ไม่ได้สนใจเธอในทันทีเขามัวแต่มองไปรอบๆประเมินสภาพพื้นที่และพิจารณาความคืบหน้าของโครงการต่างๆที่บริษัทของเขาลงทุนอยู่ในภูมิภาคนี้แต่แล้วสายตาของเขาก็สะดุดกับภาพหญิงสาวร่างเล็กที่กำลังแบกมัดฟืนหนักอึ้งบนบ่าบางอย่างทำให้เขาหยุดนิ่งเธอเจมส์เรียกพร้อมเดินเข้ามาใกล้ชื่อดีหันขวับกลับมาดวงตาแดงก่ำเพราะความเหนื่อยล้าและความขับแค้นเธอไม่เคยเห็นชายคนนี้มาก่อนแต่รูปลักษณ์สง่างามและออร่าของเขาทำให้เธอชะงักไปชั่วขณะคุณเรียกฉันเหรอเสียงของเธอแหบพร่าเจมส์พยักหน้าแววตาของเขาคมกริบแต่ไม่ได้แฝงความคุกคามเขามองไปที่มัดฟืนหนักๆที่เธอแบกอยู่ก่อนจะถามเบาๆเธอทำงานนี้คนเดียวเหรอ
ดูเหมือนเธอจะเหนื่อยมากเลยนะเธอดีฟกัดริมฝีปากไม่รู้จะตอบยังไงชายแปลกหน้าคนนี้สนใจเธอทำไมนี่เป็นเรื่องแปลกมากสำหรับเธอหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้งและรังเกียจมาตลอดชีวิตเจมส์มองเธอเงียบๆก่อนถอนหายใจเล็กน้อยแม้เขาจะไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เขาสัมผัสได้ว่าเธอกำลังเผชิญกับอะไรบางอย่างที่เลวร้ายมากเขาหยิบธนบัตรจากกระเป๋าแล้วยื่นให้เธอเอาไปเถอะถือว่าเป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆทูดีรีบถอยหลังทันทีดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจฉันรับเงินของคุณไม่ได้ฉันไม่ได้เป็นขอทานเจมส์ขมวดคิ้วเล็กน้อยรู้สึกประหลาดใจกับคำตอบของเธอเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของหญิงสาวที่แม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ยังแข็งแกร่งอยู่เขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มลงฉันไม่ได้คิดว่าเธอเป็นขอทานแต่ทุกคนล้วนต้องการความช่วยเหลือเมื่อยามลำบากภายในบ้านไม้ของครอบครัวพาโอบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดบีเอเมนั่งกอดอกด้วยใบหน้าที่โกรธเกรี้ยวพาโอนางเงียบอยู่มุมหนึ่งดวงตาพร่ามัวจากฤทธิ์สุราที่ยังคงตกค้างจากเมื่อคืนส่วนองค์ชยูเช่นเคยเพียงแค่ถอนหายใจแต่ไม่กล้าขัดคำพูดของภรรยาฉันบอกแล้วต้องเป็นยายดีแยบแน่ๆไม่มีใครอื่นนอกจากมัน BMA กระแทกฝ่ามือลงบนโต๊ะเสียงหนักแน่นด้วยความมั่นใจองชิวขมวดคิ้วก่อนพูดเสียงแผ่วเบาแต่เราไม่มีหลักฐานเลยนะอาจจะเป็นการใส่ร้ายก็ได้ใส่ร้ายอะไรถ้าไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใครเบเมตวาดกลับดวงตาวาวโรดพรุ่งนี้เช้าฉันกับพาวจะไปลากตัวมันมามันต้องคืนโฉนให้ได้พาวไม่ได้เถียงอะไรเพียงแค่พยักหน้ารับส่งแล้วเดินเซไปที่ห้องของตัวเองคืนนั้นความมืดยังคงปกคลุมบ้านไม้หลังเก่าแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าในที่แห่งหนึ่งทิวเดียบก็กำลังก้มหน้าร้องไห้อย่างโดดเดี่ยวเช้าตรู่วันต่อมาเมื่อดวงอาทิตย์เพิ่งเริ่มทอแสงบีเอเมและพาวก็เดินกระแทกเท้าไปยังกระท่อมเล็กๆที่ทูดีบใช้เป็นที่พักพิงขณะนั้นทูดีบกำลังนั่งเป่ากองไฟเล็กๆพยายามต้มอะไรสักอย่างเพื่อเป็นมื้อเช้าแต่แล้วเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นและเร่งรีบก็ดึงให้เธอเงยหน้าขึ้นอีขี้ขโมยออกมานี่เดี๋ยวนี้เสียงของเบเมแหลมสูงดังสะท้อนทั่วป่านกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ต่างแตกตื่นบินหนีหัวใจของทูดี้เต้นแรงเธอลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจแต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร BMA ก็พุ่งตรงมาหาเธอขวาข้อมือของเธอไว้แน่นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยโทสะแกคิดว่าจะหนีมาหลบอยู่ที่นี่แล้วจะรอดเหรอรีบคืนช้อนดมมาซะถ้าไม่อยากเจ็บตัวฉันไม่ได้เอาไปฉันไม่ได้ขโมยอะไรเลยเธอจีบดิ้นรนสุดแรงน้ำเสียงสั่นเทาแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดพาวยืนกอดอกมองดูเหตุการณ์อย่างเย็นชาไม่มีความลังเลใดๆในสายตาของเขายังจะกล้าปฏิเสธอีกเหรอคิดว่าพวกฉันโง่หรือไงไม่รอให้เธออธิบาย BMA ผลักเธอออกแล้วเดินตรงเข้าไปในกระท่อมพาวตามเข้าไปทันทีเสียงไม้ลั่นปลียะโต๊ะเก้าอี้ถูกผลักกระแทกจนล้มลงกองไฟเล็กๆที่ทูดีบกำลังอุ่นอาหารก็โดนเหยียบจนดับสนิทเธอได้แต่มองดูทุกอย่างพังลงตรงหน้าโดยที่เธอไม่สามารถทำอะไรได้เลยน้ำตาไหลลงมาเงียบๆไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดทางร่างกายแต่เป็นเพราะความสิ้นหวังหลังจากระบายความโกรธจนพอใจ BMA ปัดฝุ่นออกจากเสื้อผ้าก่อนจะหันไปมองเธอด้วยสายตาดูถูกถ้าแกไม่คืนโฉนดแกก็อย่าหวังว่าจะได้อยู่อย่างสงบสุขเธอพูดเสียงแข็งก่อนจะเดินลากเผากลับไปทิ้งให้ทูดายที่พลุตัวลงกับพื้นรอบตัวของเธอมีเพียงซากปรักหักพังทั้งจากสิ่งของและจากชีวิตของเธอเองเธอสะอื้นไห้น้ำตาหลั่งรินอย่างเงียบงันเพราะไม่มีใครเชื่อเธอเลยเจมส์นั่งเงียบอยู่บนโซฟาภายในห้องรับแขกสุดหรูดวงตาเหม่อมองออกไปไกลความคิดเกี่ยวกับทูดายใดยังคงวนเวียนอยู่ในหัวเขาตลอดทั้งคืนเขาเคยเห็นความยุติธรรมมามากมายในชีวิตแต่บางอย่างเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ทำให้เขาไม่สามารถเมินเฉยได้ภาพของทูดิบที่มีดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความคับแค้นยังคงชัดเจนในความคิดของเขาหญิงสาวตัวเล็กผอมบางแต่แววตาของเธอกลับแฝงไปด้วยพลังอันแข็งแกร่งหากเธอเป็นขโมยจริงเหตุใดเธอถึงต้องเจ็บปวดขนาดนั้นเขาลุกขึ้นยืนเดินเข้าไปในห้องน้ำ
แม้สายน้ำเย็นจะไหลผ่านร่างกายแต่มันก็ไม่สามารถล้างความคิดเหล่านี้ออกจากหัวเขาได้เจมส์ใช้มือถูใบหน้าก่อนถอนหายใจลึกเขาไม่ใช่คนที่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นแต่ครั้งนี้เขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถเมินเฉยได้หลังจากอาบน้ำเสร็จเขารีบแต่งตัวด้วยชุดสูทเรียบร้อยก่อนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดโทรหาเพื่อนสนิทของเขาคนที่สามารถช่วยเขาสืบหาความจริงได้ฉันต้องการนัดพบพวกนายทันทีน้ำเสียงของเขาเรียบแต่หนักแน่นไม่ถึง1 ชั่วโมงต่อมาเจมส์มาถึงร้านกาแฟกลางแจ้งที่เงียบสงบที่นั่นเพื่อนสนิท3 คนของเขานั่งรออยู่แล้วพวกเขาไม่ใช่คนธรรมดามีทั้งนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพลและคนที่มีเครือข่ายกว้างขวางในวงการอสังหาริมทรัพย์และตลาดมืดเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องรีบขนาดนี้ชายในชุดดำที่ดูมีลับลมคมในเอ่ยถามเจมส์มองพวกเขาด้วยสายตาจริงจังก่อนพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นฉันต้องการให้พวกนายช่วยสืบสวนคดีโฉนดที่ดินที่หายไปฉันสงสัยว่ามีคนกำลังถูกใส่ร้ายและฉันต้องรู้ว่าใครคือคนร้ายตัวจริงชายคนหนึ่งที่นั่งตรงข้ามกับเขาค่อยๆจุดบุหรี่ก่อนขมวดคิ้วโฉนดที่ดินถ้าเป็นเรื่องการซื้อขายที่ผิดปกติฉันสามารถตรวจสอบข้อมูลให้ได้การสนทนาใช้เวลากว่าชั่วโมงข้อมูลจากเครือข่ายที่น่าเชื่อถือเริ่มหลั่งไหลเข้ามาและในที่สุดชื่อของผู้ต้องสงสัยก็ปรากฏขึ้นมาลินดาภรรยาน้อยของพาโอเธอเคยพยายามขายที่ดินผืนหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้โดยไม่มีเอกสารที่ถูกต้องเจมส์สายนิ้วเคาะโต๊ะเบาๆดวงตาเป็นประกายเย็นชาอย่างที่ฉันคิดลินดานี่เองที่ขโมยโฉนดไปในขณะเดียวกันที่บ้านของลินดาเธอนั่งไขว่ห้างบนเตียงพลางพลิกดูปึกธนบัตรในมือด้วยความพึงพอใจเงินที่เธอเพิ่งได้จากการขายโฉนดอย่างผิดกฎหมายลินดาหัวเราะเบาๆเธอคิดว่าตัวเองฉลาดและไม่มีใครจับได้แต่แล้วเสียงกระแทกของประตูดังสนั่นประตูบ้านถูกถีบเปิดออกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้ามาโดยไม่ให้โอกาสเธอได้ตั้งตัวลินดาคุณถูกจับข้อหายักยอกทรัพย์และฉ้อโกงเธอเบิกตากว้างธนบัตรในมือร่วงกระจายลงบนพื้นเจ้าหน้าที่บุกเข้ามากดตัวเธอลงกับพื้นก่อนจะใส่กุญแจมือแน่นลินดากรีดร้องดิ้นรนแต่ทุกอย่างสายไปแล้วแสงอาทิตย์ยามเย็นค่อยๆหลับขอบฟ้าหลังแนวภูเขาอันไกลโพ้นแต้มแต่งท้องฟ้าให้กลายเป็นสีส้มแดงอันงดงามบนเส้นทางเดินเล็กๆที่ทอดยาวขึ้นไปในป่าทูดีเดินอย่างเงียบๆหลังแบกมัดฟืนที่เพิ่งเก็บมามือของเธอเต็มไปด้วยรอยด้านและบาดแผลจากการทำงานหนักมาทั้งวันแต่เธอไม่มีทางเลือกอื่นนี่คือวิธีเดียวที่ทำให้เธอมีชีวิตรอดต่อไปเธอเคยชินกับชีวิตที่โดดเดี่ยวเคยชินกับสายตาดูถูกและเสียงกลด่าที่ไม่มีเหตุผลแต่วันนี้มีความกลัวบางอย่างเข้ามาแทนที่ความกลัวที่จะต้องติดคุกในข้อหาที่เธอไม่ได้ก่อเมื่อมาถึงชายป่าทูดี้เพ่นมันเทศไม่กี่หัวที่ถูกทิ้งไว้หลังการเก็บเกี่ยวเธอนั่งลงค่อยๆใช้มือเล็กๆของตัวเองขุดดินออกทีละน้อยมันเทศเหล่านี้อาจดูเล็กและผิดรูปแต่สำหรับเธอมันคือมื้ออาหารที่ล้ำค่าที่สุดฟ้ามืดลงอย่างรวดเร็วเธอเดินเลียบลำธารเล็กๆน้ำเย็นเฉียบไหลผ่านเท้าเปล่าของเธอทำให้เธอสั่นเล็กน้อยเส้นทางเต็มไปด้วยดินโคลนและขรุขระแต่เธอยังคงเดินหน้าต่อไปทีละก้าวทีละก้าวเหมือนกับว่าหากเธอยอมหยุดเดินเธอจะถูกกลืนหายไปในความสิ้นหวังในที่สุดเธอก็กลับมาถึงกระท่อมเล็กๆริมป่ากระท่อมเก่าทรุดโทรมลงไปมากหลังจากเหตุการณ์ในช่วงเช้าเธอถอนหายใจเบาๆวางมัดฟืนลงแล้วเริ่มก่อกองไฟเปลวไฟสว่างขึ้นสะท้อนให้เห็นใบหน้าที่ซูบผอมและเต็มไปด้วยความเศร้าของเธอในค่ำคืนอันมืดมิดเธอวางมันเทศลงในกองถ่านปล่อยให้เปลือกค่อยๆถูกเผาจนเกรียมรอบตัวเธอมีเพียงเสียงไฟแตกปรียะและเสียงแมลงกลางคืนที่ขับขานเป็นเสียงพื้นหลังบรรยากาศรอบตัวสงบแต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายเธอหยิบมันเทศร้อนๆขึ้นมาเป่าลมเบาๆแล้วกัดคำแรกรสชาติหอมหวานปนขมจางๆแต่ที่ปลายลิ้นทันใดนั้นน้ำตาของเธอไหลรินเธอร้องไห้ให้กับความยุติธรรมที่เธอกำลังเผชิญ
ร้องไห้ให้กับความสิ้นหวังที่ไม่มีใครเชื่อในความบริสุทธิ์ของเธอร้องไห้ให้กับความหวาดกลัวที่อาจต้องถูกส่งเข้าคุกโดยไม่มีความผิดทำไมเราต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้เธอกระซิบเสียงสั่นเครือไม่มีใครตอบกับเธอมีเพียงเปลวไฟที่ลุกไหวไปมาราวกับกำลังเย้ยหยันโชคชะตาของเธอในขณะเดียวกันที่อีกมุมหนึ่งของเมืองเจมส์ยังคงออกตามล่าลินดาหญิงสาวผู้ขโมยโฉนดและโยนความผิดให้ทูดิบแต่ทูดิบไม่รู้เรื่องนั้นเลยเธอยังคงนั่งอยู่เพียงลำพังแบกรับความเจ็บปวดและความหวาดกลัวของตัวเอง Lặng lẽ cúi đầu, giấu đi nỗi đau đang dâng trào trong lồng ngực. Những tiếng cười nói rộn ràng từ trong nhà vọng ra như những nhát dao cứ vào tim cô. Trong khi Hường, người đàn bà mới được rước về, đang tận hưởng sự chăm sóc chu đáo từ mẹ chồng, ăn ngon mặc đẹp, được cưng chiều như một bà hoàng, thì cô vẫn phải nai lưng, làm lụng như một kẻ ở trong chính căn nhà mà cô đã từng coi là mái ấm. Mẹ chồng chưa bao giờ dành cho cô một ánh nhìn thương xót, bà chỉ biết quát tháo, chửi mắng, xem cô như một kẻ vô dụng, một cái gai trong mắt mà họ chưa thể nhổ bỏ hoàn toàn. Mày làm gì mà chậm chạp thế hả? Cơm nước không lo, suốt ngày chỉ biết thở dài than thở. Đồ đàn bà vô dụng, tiếng mẹ chồng the thé vang lên, khiến Tử Tiên giật mình, vội vàng lau nước mắt, lùi thủi bước vào trong bếp tiếp tục công việc của mình. Những ngày qua cô không biết đã khóc bao nhiêu lần. Từ sáng sớm đến tối mịt, cô phải lo hết mọi việc trong nhà,